วัสดีค่ะกันเตอร์ชาสมุนไพรเชียงใหม่หรือเว็บไซต์เชียงใหม่TShop.com ค่ะวันนี้เราจะมารีวิวสินค้าเครื่องซีลปิดปากถุงขนาด8นิ้วหรือรุ่น PFS 200ค่ะภายในกล่องนะคะจะมีเครื่องซีล1ตัวค่ะคู่มือพร้อมสเปคนะคะ1เล่มและนี่อะไหล่ค่ะเป็นผ้ากับลวดค่ะที่เราจะมานำเสนอนะคะจะมีความร้อนปรับได้ตั้งแต่ระดับ1 ถึง 8ค่ะแล้วก็สามารถซีลปิดปากถุงที่มีหน้ากว้างได้ไม่เกิน8นิ้วหรือน้อยกว่า8นิ้วนะคะถุงชนิดแรกที่เราจะมานำเสนอนะคะมาทดลองเป็นถุงพลาสติกค่ะตัวนี้จะเป็นถุงฟอยล์เมทัลไลท์ค่ะมีความหนาระดับปานกลางนะคะส่วนตัวนี้ค่ะเป็นถุงฟอยล์กาแฟค่ะจะมีความหนามากเป็นพิเศษค่ะแล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นถุงฟอยล์หน้าใสติดซิปล็อกตั้งได้ค่ะด้านหน้านะคะจะเป็นถุงพลาสติกค่ะแบบใสด้านหลังจะเป็นถุงฟอยล์เมทัลไลท์สีเงินค่ะตัวแรกนะคะที่เราจะมาทดลองนะคะเป็นชนิดแบบบางนะคะเราอาจจะปรับระดับไปที่ 3-4 ค่ะความร้อนนะคะเมื่อเรากดลงไปนะคะเราจะเห็นว่ามีไฟออกมาเราจะกดค้างไว้อีก 4-5 วิค่ะเพื่อให้รอยซีลมีความสวยงามค่ะได้ออกมาจะเป็นแบบนี้นะคะเพราะว่าถ้าเราปล่อยมือก่อนเนี่ยมันจะอาจจะทำให้ถุงละลายหรือว่าฉีกขาดได้ค่ะแล้วก็รอยซีลจะไม่สวยนะคะชนิดที่2เป็นถุงฟอยล์เมทัลไลท์ค่ะไฟออกนะคะกดค้างไว้ 4-5 วิค่ะแล้วก็ปล่อยค่อยๆดึงออกมาจะได้แบบนี้นะคะอย่ารีบดึงนะคะถ้ารีบดึงมันก็อาจจะขาดได้ค่ะตัวนี้ปรับเป็นระดับ 5-6 ค่ะเป็นแบบนี้นะคะและตัวสุดท้ายค่ะเป็นถุงฟอยล์ที่มีความหนามากเป็นพิเศษเราจะปรับไประดับ 8 นะคะกดค้างไว้ค่ะเราจะได้มาเป็นแบบนี้นะคะและเพื่อความคงทนเราจะซีลเป็น2 ชั้นแบบนี้นะคะเพื่อที่ตัวนี้จะได้ไม่หลุดง่ายๆนะคะสินค้าภายในก็จะได้ไม่ออกมาค่ะวันนี้เราก็รีวิวเครื่องซีลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะส่วนครั้งหน้านั้นเราจะมีสินค้าอะไรมาแนะนำต่อเชิญติดตามชมพวกเราได้ที่ YouTube Channel ชาสมุนไพรเชียงใหม่หรือเยี่ยมชมสินค้าได้ที่เว็บไซต์เชียงใหม่TShop.com ค่ะขอบคุณค่ะ